ถ้าคุณเห็นเลข22บ่อยๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกแต่เป็นสัญญาณจากจักรวาลว่ามีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านี้กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ22คือพลังของผู้สร้างโลกคนที่แบกความฝันเอาไว้ในใจและพยายามทำให้มันกลายเป็นจริงตอนนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยอาจจะรู้สึกเหมือนเดินอยู่คนเดียวบนถนนสายยาวแต่ให้เชื่อเถอะนะมีพลังงานบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นกำลังเดินอยู่ข้างคุณอย่างเงียบๆคนบนฟ้าอาจไม่ได้พูดแต่เขารับรู้ทุกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ22เป็นเลขของความมั่นคงที่กำลังจะมาเหมือนบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จแต่เสาเข็มปักไว้แล้วขอแค่คุณยังไม่หยุดเชื่อยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจและยังศรัทธาในตัวเองทุกอย่างจะมาถึงในวันที่คุณพร้อมและโลกจะเปลี่ยนตามพลังในหัวใจของคุณเอง